ความงดงามของชีวิตเกิดจากแสงและเงา เมื่อเงาผ่านไปแสงสว่างก็จะมาทำให้ชีวิตมีคุณค่าและงดงาม
ความสุขของคุณเป็นแบบไหนกัน ความสุขของฉันคือการได้ตื่นมาเจอกับพระอาทิตย์ที่ส่องแสงทักทาย เจอต้นไม้สีเขียวที่ปล่อยโอโซนดีๆให้ได้สูดดมความสดชื่น ได้สัมผัสสายลมที่พัดปลอบประโลมผิวกายให้คลายเหนื่อย ได้ยินเสียงนกร้องเป็นเพลงบรรเลงที่เพราะจับใจ นี่แหละคือสิ่งที่วิเศษที่สุดสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่ของฉันอรุณสวัสดิ์พระอาทิตย์
ยะไม่มีมือไม่มีขานำเข้ามาก็เอากลับไปทิ้งด้วยนะคะ เป็นเธอไปดูหนังอยู่ด้วยกันตอนเธอเหงาฟังทุกเรื่องราวที่เธอระบายเราจนเช้าฉันก็ยังยินดีเมื่อไม่ใช่คนพิ อย่า เศษ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งติดตามช anel ช่องปลาบูสตอรี่ปลาบูนันเต้นด้วยนะคะ ไม่ได้สำคัญสำหรับเธอ การเดินทางของฉัน บางครั้งฉันไม่ได้อยากไปให้ถึงที่หมายเร็วๆหรอก เพราะฉันชอบเรื่องราวระหว่างทางมากกว่า ที่ทำให้การเดินทางมีความหมายและน่าจดจำ